สวัสดีครับผมสกายนะครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้ก็คือแอคชั่นฟิกเกอร์ที่บอกได้เลยว่าโคตรจะสุดนะครับของค่ายโบคลีอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็คืองานของค่ายโบคีที่จะเป็นรุ่นเรเจนต์นะครับซึ่งงานของค่ายโบคีนี่มันจะเหมือนจะมีประมาณ3รุ่นนะรุ่นแรกก็จะเป็น Galaxy Version นะครับซึ่งจะเป็นตัวเล็กๆ SD นะซึ่งจะเป็นแนวประมาณกล่องสุ่มอะนะเป็นตัวเล็กๆประมาณ11เซนรุ่นที่2เนี่ยมันจะเป็นแชมเปี้ยนคลาสนะซึ่งจะเป็นแอคชั่นฟิกเกอร์ที่ขนาด1:12ที่ทุกคนก็นิยมกันนะตัวก็สูงก็ประมาณ13-14เซนครับแล้วนี่ก็คือขั้นสุดของค่ายโบคีนะเป็นรุ่นที่แบบรุ่นสุดแล้วอ่ะน่าจะแบบที่สุดของที่สุดของโบคีแล้วเป็นรุ่นเลเจนด์นะก็จะมีสัดส่วนที่ขนาดประมาณ1:10นะซึ่งโอ้โหตัวใหญ่นะราวๆ18เซนได้อ่ะโอ้โหแล้วนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวแรกของค่ายโบคีนะที่ทำในลายของคาเมไรเดอร์นะก่อนหน้านี้ในรุ่นเลเจนด์ก็จะเป็นอุลตร้าแมนนะซึ่งอุลตร้าแมนนี่ผมก็ไม่ได้ซื้อมาเลยนะเพราะว่าอุลตร้าแมนนี่มันเป็นแบบคือลายมันไม่ค่อยมีอะไรนะฉะนั้นผมก็เลยแบบไม่รู้จะซื้อตัวใหญ่มาทำไรนะตัวเล็กก็พอแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่พอมาเห็นคาเมไรเดอร์นี่ออกมาโอ้โหซึ่งผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบคาเมไรเดอร์นะแล้วก็ดีไซน์ของคูกะก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหแล้วดูดิแล้วนี่มันออกมาในลายของคาเมไรเดอร์คูกะร่างอัลติเมทฟอร์มนะซึ่งเป็นร่างสุดยอดของคูกะนะซึ่งผมเคยเห็นของฟิกูไลท์สแตนดาร์ดของบันไดมาแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะโอ้โหมันแพงเกินราคามันดีดตัวไปแบบโอ้โหไปไกลเลยอ่ะแบบ แต่คราวนี้นะโหของค่ายโบคีมันออกมาแล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วยนะมันก็เลยทำให้ผมอดใจที่จะอยากลองมาประกอบบ้างนะเพราะว่าหลายๆส่วนงานของค่ายโบคีนี่บอกได้เลยว่ามันทำโคตรจะสุดอ่ะคือมันแทบจะเรียกว่าไร้ที่ติไปแล้วก็ว่าได้นะนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องของค่ายโบคีกันก่อนนะโอ้โหดูดิแค่ขนาดกล่องแม่งก็ล่อ1 ไม้บรรทัดแล้วอะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว กล่องของมันนี่คือถ้าเรียกได้ว่าอาร์ตดีไซน์ของบล็อกอาร์ตเนี่ยมันแบบมันสวยแบบดูดิแบบคูก้าแล้วก็มีไฟขึ้นอ่ะมันเหมือนกับเป็นช็อตสุดท้ายของคูก้าล่างนี้ที่มันต่อยกับไอตัวบอสอ่ะโอ้โหเนี่ยมีไฟขึ้นโคตรจะสวยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับดูดิด้านข้างก็งดงามดูดิเป็นท่าแบบท่าแปลงร่างหรือท่าจะไรเดอร์คิกก็ไม่รู้นะเนี่ยมันทำท่าเนี้ยน่าจะเป็นท่าที่กำลังแปลงร่างอะนะนี่ประมาณนี้ ก็ดูอาร์ตด้านหลังนะครับดูโคตรเลยครับผ้าก็อย่างเท่นี่แล้วนี่ก็จะเป็นการบอกว่ามันข้างในมีอะไรนะนี่ก็จะเป็นแบบแอคชั่นฟิกเกอร์ที่เป็นการต่อประกอบนะอันนี้เป็นโมเดลต่อประกอบนะครับไม่ใช่แบบสำเร็จรูปมานี่แล้วก็มีอ่ามือแถมให้1 2 3 4 5 คู่แล้วมีตาดำด้วยครับแล้วก็มีไฟเอฟเฟกต์มา นี่ครับนี่ก็คือลูกเล่นที่เขาแถมมานะนี่ประมาณนี้ครับดูดิแค่บล็อกอาร์ตผมก็ขนลุกแล้วนะแล้วนี่คือบล็อกอาร์ตด้านข้างโอ้โหนี่ครับแล้วตัวนี้ที่ค่อนข้างจะพิเศษเลยนะสำหรับเลเจนด์นะเนี่ยมันมีโครงด้วยครับเนี่ยผมไม่เคยต่อโมเดลที่เป็นแบบเนี่ยเหมือนเป็นรูปร่างคนแล้วก็มีโครงข้างในอย่างเงี้ยยังไม่เคยนะผมเห็นที่เป็นโครงในอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะต่อไอ้พวกมาสเตอร์เกตของกันดั้มนะที่จะมีโครงในนะแต่ไอเนี่ยรุ่นเลเจนด์น่ะคือมันมีโครงในนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีจุดขยับน่าจะมากอยู่นะผมไม่เคยเล่นรุ่นลีเจนด์เลยนะนี่เป็นตัวแรกเลยนะดูครับ ขนลุกแล้วอ่ะแล้วงานประกอบของค่ายโบคีนี่ผมว่ามันแบบมาเหนือไม่รู้ว่าตอนนี้มันเหนือกว่าญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่านะเหนือกว่าบันไดแล้วหรือเปล่านะเนี่ยดูครับเขาเขียนแบบอันนี้น่าจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องทาสีแล้วนะครับแค่ต่อเสร็จกูก็สวยเลยอ่ะประมาณนี้เลยอ่ะแล้วก็ไม่ต้องหยอดกาวนะอ่าเพราะว่ามันก็คงไม่มีอะไรจะหลวมแล้วให้หยอดแล้วอ่ะ คือต่อมาปุ๊บเสร็จคือแน่นฟิตเปี้ยเลยนี่ผมแทบจะรับประกันเลยนะที่ต่องานโบคีมาหลายชิ้นแล้วนะโอ้โหมันแบบคือมันแทบไม่หลุดง่ายๆเลยอะ
แล้วก็นี่ครับสำคัญเลยไม่ต้องใช้ครีมตัดนะแค่ใช้นิ้วดีดดึงออกมาแม่งก็หลุดแล้วเผลอๆนะมันก็หลุดมันตั้งแต่ที่อยู่ในแผงแล้วอ่ะเพราะว่าไอ้ตะแกรงมันอ่ะบางเฉียบเลยนะแล้วก็อีกนิดเดียวนะในการต่อของค่ายโบคีถ้าเขาสามารถที่จะซ่อนรอยบาดแผลหลังจากการตัดอะไรออกมาได้เนี่ยไปซ่อนที่ลับๆโดยที่ไม่ต้องอันเดอร์เกรดนะโอ้โหผมว่านี่มันแบบ มันจะต้องเรียกว่ายิ่งกว่าที่สุดเลยทุกวันนี้ที่มันต่อแผงนี่ก็เรียกว่าแทบจะไม่เห็นรอยแผลอยู่แล้วนะโอ้โหถือว่าค่ายนี้น่ากลัวมากๆเลยแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาต่อเลเจนด์นะโอ้โหขนลุกแล้วว่ะ หลังจากที่ผมได้เปิดกล่องนะโอ้โหผมตกใจเลยนะว่ากล่องของไอ้ Ultimate Kuga รุ่น Legend เนี่ยโอ้โหกล่องมันหนาว่ะค่อนข้างจะแข็งนะมันเป็นกล่องแข็งเลยโอ้โหพอจะทิ้งกล่องนี่ก็น่าเสียดายเลยนะ ทั้งสวยและทั้งแข็งแรงเนี่ยดูดิโอ้โหมันเป็นเหมือนกระดาษแข็งเลยเนี่ยมันแข็งมากเลยนะถือว่าแข็งระดับหนึ่งเลยโอ้โหแล้วนอกจากกล่องแข็งไม่พอนะโอ้โหดูแผงครับเห็นแล้วจะแทบจะเป็นลม โอ้เยอะจัดเว้ยและที่สำคัญนี่โอ้โหดูการ์ดครับพระเจ้าโอ้โหบอกเลยผมแทบจะอึ้งเลยนะกับการ์ดนะ ซึ่งปกติแล้วโบคีนี่ก็ชอบจะแถมการ์ดให้กับแอคชั่นฟิกเกอร์ทุกตัวอยู่แล้วนะสำหรับรุ่นเลเจนด์นี่โอ้โหดูการ์ดมันดิการ์ดของรุ่นเลเจนด์นี่นอกจากจะเป็นการ์ดที่อันเบลเลอร์แล้วนะดูดิโอ้ใหญ่นะเนี่ยปกติจะได้อันนิดเดียวนะอันนี้มันอันเบลเลอร์เลยแล้วก็ดูเป็นการ์ดแบบเลเซอร์สะท้อนแสงโอ้โหอย่างกับภาพ3 มิติเนี่ยสวยมากแล้วดูดิโอ้โหมาจังหวะที่เข็มขัดกำลังเปล่งแสงแล้วดูดิพอมันสะท้อนกับแสงไฟโอ้พระเจ้าดูดิสวยโคตรปกติโบคีเขาก็ทำการ์ดสวยอยู่แล้วนะโอ้โหมาเจออันนี้มีลูกเล่นด้วยสวยมากเลยดูดิผมมาเล่นกับแสงไฟนี่ผมว่ามันแบบโอ้โหทั้งสวยทั้งเท่อะไรมันจะแบบเพอร์เฟกต์ขนาดนี้วะโอ้โหนี่สู่ฮกเลยนะเนี่ยสุดจริงว่ะแล้วเราก็มาดูคู่มือการประกอบกันครับโอ้โหคราวนี้มาเป็นเล่มเลยนะสำหรับรุ่นซีรีส์ Legend นะปกติ Galaxy Version หรือ Champion Cast นะจะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งกับเป็นแผ่นยาวๆเหมือนแผ่นพับแต่อันนี้มาเป็นเล่มแล้วนะครับโอ้โหดูดิปกด้านหน้าก็แบบสวยตามปกกล่องเลยแล้วนี่ปกด้านหลังนะโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นร่างด้านมืดของ Ultimate Kuga นะซึ่งตามันจะสีดำนะคือเป็นด้านมืดนะส่วนตาสีแดงนี่เป็นด้านดีดูดิโคตรเท่ครับโอ้ดูคู่มือซะก่อนมาแล้วดูครับเปิดคู่มือโอ้โหโคตรสวยและที่สำคัญนี่คือเนี่ยมันเป็นพิมพ์สีครับโอ้โหมันเป็นสีปกติมันก็ควรจะเป็นขาวดำก็โอเคแล้วนะแต่นี่คือเขาให้เป็นเล่มสีเลยเนี่ยดูดิสีทั้งเล่มโอ้โหแล้วกระดาษก็ถือว่าโอเคเลยนะกระดาษก็ไม่ใช่กระดาษบางๆแบบไอ้นี่นะรู้สึกเหมือนมีความหนานุ่มอะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยดูดิอย่างสวยโอ้เดี๋ยวลองไปประกอบกันดีกว่าครับนี่ผมจะประกอบอันนี้ก่อนเลยนะเนี่ยเป็นโครงข้างในก่อนนะให้ดูก่อนเลยครับนี่ครับนี่ผมต่อเสร็จแล้วครับแล้วนี่ก็คือโครงในของคูกะร่าง Ultimate Form นะครับงานจากค่ายโบคีรุ่น Legend นะนี่โครงในมันก็จะเป็นประมาณนี้นะอาจจะดูไม่มีดีเทลรายละเอียดยิบย่อยที่มันหนาๆเติบๆนะเพราะมันไม่ใช่หุ่นยนต์มาสเตอร์เกรดของกันดั้มนะอันนี้มันเป็นโครงในของคนนะเหมือนอารมณ์เป็นกระดูกเป็นกระดูกข้างในว่ามันจะมีจุดขยับอะไรประมาณไหนนะแล้วนี่ก็คือจุดสนุกของแอคชั่นฟิกเกอร์เลยนะเพื่อจะมาดูว่าจุดขยับต่างๆที่เขาสร้างมาเนี่ยมันจะคล้ายหรือมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์หรือแหวกแนวกว่างานของค่ายอื่นๆนะที่ว่าจะจับขยับยังไงแล้วมันรู้สึกว่าแบบโอ้โหเล่นแล้วมันมือคือสามารถจับท่าทางได้สนุกไม่มีติดขัดหรือรู้สึก
ขยับแล้วอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญนะครับโอ้โหพอต่อมาแล้วนี่คือไม่ต้องบอกเลยนะไม่มีคำว่าหลวมให้เห็นนะมีแต่คำว่าแน่นแล้วก็แน่นแล้วก็หนึบเลยนะ ดูดิไม่มีงอไม่มีง่อยไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะโอ้มันแน่นมากๆครับแล้วมาดูจุดขยับแต่ละจุดของมันเลยดีกว่าครับเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนี่ครับจุดขยับคอหอยนะนี่ตรงนี้เลยนะมันอยู่ตรงคอตรงหัวเนี่ยเสียบมันจะเป็นบอลจอยเหมือนดัมเบลเลยนะนี่จอยคู่นะบนกับล่างเนี่ยบอลจอยมันก็เลยสามารถทำให้หมุนเนี่ยหมุนขึ้นลงอะไรได้เลยนะเนี่ยอิสระสำหรับคอเลยครับแล้วก็ตรงใต้ฐานคอก็เป็นบอลจอยเช่นกันนะมันก็สามารถหมุนได้เลยนะเนี่ยส่วนในตรงนี้ที่เห็นคือผมเอาคอมาเสียบนะนี่คือคอเลยนะมันก็จะมาเสียบอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็จะเป็นฐานคอกับคอเนี่ยลูกกระเดือกอะไรเนี่ยติดตรงนี้เลยแล้วนี่ก็คือส่วนของหน้าอกนะตรงหน้าอกก็จะมีบัตเตอร์ไฟจอยนะสองข้างหรือก็คือจอยจักรแลนะ ที่ผมชอบเรียกมันอยู่ตรงจักรแลนะตรงรักแร้เลยอ่ะมันสามารถที่จะเนี่ยยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะเพื่อจะให้มือเนี่ยประสานไปกอดอกนั่นเองครับนี่ก็คือจะยกดันไปข้างหน้าได้เนี่ยขยับมาข้างหน้าได้อย่างนี้เนี่ยเป็นปีกผีเสื้อแต่ไม่สามารถไปข้างหลังได้แล้วนะแต่ว่าไอ้ช่วงตรงหัวไหล่เนี่ยมันเป็นบอลจอยเนี่ยตรงนี้มันเป็นบอลจอยนะลูกกลมๆก็สามารถที่จะเนี่ยหักไปข้างหลังได้หรือจะขึ้นมาข้างหน้าได้นิดนึงหรือจะหมุนรอบก็ได้เนี่ยขึ้นลงได้หมดเพราะเป็นบอลจอยนะแต่ว่าตรงนี้นี่บอกได้เลยว่าแม่งโคตรจะแน่นนะแล้วก็ฝืดมากๆเลยนี่ผมทาวาสลีนไปหลายครั้งเลยนะแล้วพยายามจับหมุนเรื่อยๆนะเพราะว่ามันแน่นสุดๆเลยอ่ะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดขยับตรงหัวไหล่นะมันสามารถที่จะเนี่ยยกขึ้นยกลงได้นะเนี่ยมันเป็นการหมุนข้อพับแล้วตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะเหมือนเป็นแขนท่อนบนอ่ะตรงนี้หมุนได้360เลยนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดับเบิลจอยนะเนี่ยเป็นข้อพับตรงช่วงข้อศอกเนี่ยเป็นดับเบิลจอยเห็นไหมครับเนี่ยแล้วตรงช่วงนี่ตรงนี้นะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าน่าจะแหวกแนวที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านนะครับนั่นก็คือตรงนี้เป็นจุดขยับตรงช่วงท้องนะเนี่ยตรงนี้คือช่วงท้องนี่ผมเอาหลังมาแปะเลยนะนี่คือหลังมันเนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเกาะหลังนะเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยตรงนี้คือช่วงท้องแล้วตรงนี้ครับที่พิเศษกว่าที่อื่นแล้วตรงจอยตรงท้องเนี่ยมันสามารถเลื่อนขึ้นได้นะครับนี่เห็นไหมครับมันเลื่อนขึ้นได้นิดนึงครับตรงนี้ครับช่วงด้านล่างเลื่อนขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็ขึ้นมาอีกครับนี่เห็นไหมครับปึ๊กเนี่ยมันยกขึ้นได้เลยนะสูงแล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับตรงนี้จะเลื่อนขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถนี่ครับที่จะเอ็นไปด้านหลังได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็สามารถเอ็นลงข้างหน้าได้ขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นบอลจอยตรงนี้นะเนี่ยมันเพิ่มองศาเนี่ยก้มได้ขนาดนี้เลยอะแล้วหรือไม่ก็เงยแบบโอ้โหดูดิเนี่ยโครงมันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ยแล้วก็สามารถหูบกลับได้เนี่ยยกขึ้นมาได้แล้วก็ไปได้แล้วก็หูบกลับได้เนี่ยไอ้ตรงนี้มันทำให้เราเพิ่มจุดขยับในการเงยกับการก้มได้ค่อนข้างเยอะนะนี่ถือว่าดีเลยอ่ะแล้วตรงนี้ก็หมุนได้นะครับปกติเลยดูดิเนี่ยเพราะมันเป็นบอลจอยนะเลยหมุนได้แบบรอบเลยอ่ะเนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบอลจอยเช่นกันนะเนี่ยฐานเอวตรงเนี้ยโอ้โหแล้วตรงนี้ก็เป็นช่วงสะโพกกับขาหนีบนะก็จะเป็นแบบปกติเลยนะก็สามารถที่จะขึ้นลงได้เนี่ยก็ใส่อย่างนี้ได้นะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยแล้วมันก็จะเหมือนอารมณ์ตรงนี้มันก็คล้ายๆบอลจอยเลยนะแต่มันไม่ใช่เป็นบอลนะแต่มันเหมือนกับเป็นคล้ายๆกลมๆมันก็ไม่เชิงกลมอะนะเลยแต่มันทำให้มันหมุนได้อย่างนี้เลยเนี่ยหมุนแบบเป็นกลมๆโค้งๆได้เลยอ่ะเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหไม่ต้องบอกเลยครับจุดขยับนี่คือระดับมาสเตอร์เกรดเลยอะแล้วตรงนี้ช่วงขาท่อนบนนะครับนี่ก็สามารถหมุนได้360นะเนี่ยหมุนได้เนี่ยจะได้จับขยับองศาของขาได้นะแล้วตรงนี้ก็เป็นข้อพับนะข้อพับก็จะเหมือนกับทุกค่ายนะซึ่งจะเป็นดับเบิลจอยบอกเลยว่าโอ้โหดันยากนะเพราะว่ามันใหม่อยู่นะมันโคตรจะฝืดเลยอะเนี่ยโอ้โห โคตรแน่นอ่ะนี่ครับอันนี้เป็นแค่โครงในนะจุดขยับมันก็เลยสามารถไปได้สุดแบบเรียกว่าได้เยอะแบบเวอร์วังอลังการนะเนี่ยเดี๋ยวเราพอต่อเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า
พอหลังจากต่อเสร็จแล้วเนี่ยจุดขยับของเราอ่ะมันจะสามารถไปได้มากน้อยขนาดไหนนะอาจจะไม่มากเหมือนกับตอนที่มีแต่โครงเปล่าๆนะเพราะมันอาจจะมีการติดเกาะติดนู่นติดนี่นะแต่ว่าอยากจะดูว่าไอ้จุดขยับที่เขาอุตส่าห์ทำมาเนี่ยอย่างเงี้ยยืดได้งงได้อะไรอย่างเงี้ยดูดิพอมันติดทั้งตัวแล้วเนี่ยมันยังสามารถทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่ใช่แบบทำจุดขยับมาแล้วปรากฏว่าเอาจริงๆแม่งดันขยับไม่ได้นะเพราะว่าไปติดเกาะบ้างติดอะไรอย่างนี้บ้างคือมันกลายเป็นว่าติดดีไซน์นะเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าต่อมาแล้วมันจะว้าวขนาดไหนนะมาเดี๋ยวผมจะมาประกอบในส่วนของหัวก่อนเลยนะแล้วข้อดีของคู่มือนี้คือเขาบอกแผงมาหมดเลยนะว่าจะประกอบได้ส่วนหัวเนี่ยจะต้องมีแผงอะไรบ้างนะนั่นก็คือ A1 A2 D3 F1 F2 F3 F4 นะเนี่ยแล้วที่สำคัญมันเป็นภาพสีนะมันทำให้เห็นว่า A1 A2 เนี่ยคือมันสีดำนะ D3 นี่คือสีทองนะเนี่ยสีทองเหลืองๆเนี่ยแล้วก็ F1 ก็คือสีเงิน F2 เนี่ยประมาณนี้เลยนะ F3 สีแดงเนี่ยมันทำให้เราหาแผงได้ง่ายขึ้นนะถือว่านี่คือข้อดีของคู่มือที่เป็นสีเลยนะโอ้โหโคตรเจ๋งอะมาเดี๋ยวเราลองมาแกะประกอบกันเลยนะก่อนอื่นเราก็จะมาเนี่ยตัดตรงแผงออกให้หมดเลยนะเนี่ยว่ามันใช้อะไรบ้างนะมาเริ่มที่ A1 ก่อนเลยนะนี่ A1 มันก็ใช้อะไรเบอร์9กับเบอร์12นะโอ้โหแต่มันโคตรเล็กเลยอะเนี่ยต้องระวังหายด้วยนะแล้วที่สำคัญเราไม่จำเป็นต้องใช้ครีมนะเพราะเขาการันตีแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ครีมนะนี่เราแค่ดึงมันก็ออกแล้วดึงหมุนบิดชิมครีมอะไรเงี้ยก็หลุดแล้วนะ นี่ครับนี่ต้องระวังนะเดี๋ยวมันหายแยกไว้นะนี่ดูเดี๋ยวโคตรเล็กเลยหมด A แล้วก็เป็น A2 นะ A2 ก็จะใช้เบอร์2ซึ่งเป็นส่วนของหน้ากากนะดึงเลยนะหูง่ายเลยครับไม่ต้องกลัวถลอกนะเพราะว่ามันถลอกอยู่แล้วนะ แล้วก็3ครับนี่3เป็นส่วนในส่วนของหัวเลยนี่หมวกกันน็อกนี่หมุนดึงเลยนะนี่เพราะว่าไอ้ตะแกรงมันบางมากเลยแล้วก็มี F13 ก็คือส่วนของปากนี่เป็นสีเงินนะครับดึงออกมาเรียงกันก่อนเลยนะอันนี้ส่วนของตานะมันหลุดออกมาแล้วนะ หลุดมาจากแผงเลยแล้วก็นี่ส่วนของตาเช่นกันอันนี้เป็นแบบตาใสนะแล้วก็อันนี้เป็นตาพิเศษตาดำเดี๋ยวไว้แกะทีหลังดีกว่านี่ส่วนของเขาทองเขาด้วงคูกะไม่ต้องกลัวว่ามันถลอกสีถลอกนะเพราะว่ามันยังไงก็ถลอกครับดึงมาเลยเดี๋ยวค่อยไปแต้มเอาทีหลังก่อนที่เราจะไปประกอบเป็นหัวนะครับก็เนี่ยในส่วนของดวงตามันเป็นชิ้นตาใสนะชิ้นตาใสก็จะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่แต่ผมไม่อยากให้ใส่แล้วเป็นอย่างเงี้ยผมคือจริงๆมันเขาหวังว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีไฟแถมมาให้นะแล้วจะเปิดเป็นตาสว่างอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบเล่นพวกเปิดไฟนะเพราะว่ามันเปลืองถ่านนะแล้วผมก็คงไม่ได้มานั่งเล่นเปิดไฟแล้วดูโมเดลนะผมชอบจะจับขยับซะมากกว่านะแต่ว่าถ้าตามันมืดมันก็ไม่สวยนะเพราะอุตส่าห์เป็นตาใสแล้วเนี่ยผมก็เลยแบบเนี่ยแล้วคราวนี้ผมก็เลยซื้อเป็นสติกเกอร์แบบนี้มาเลยนะสติกเกอร์โครมเลเซอร์อะไรเนี่ยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะผมก็จะมาแปะใส่นี่แทนนะเนี่ยแปะใส่ตรงตาสองข้างตรงเนี้ยเพื่อให้มันแบบว่าเวลาเราใส่ชิ้นใสเนี่ยมันจะได้แบบเนี่ยไม่รู้มันจะสะท้อนแสงวิ่งวับแบบนะแบบเวลาดูในที่มืดๆแล้วมีแสงไฟเราจะได้แบบตามันแบบเหมือนกับมีไฟอยู่ข้างในส่องออกมาให้มันแบบวิงไม่รู้มันจะเวิร์กก็เปล่านะคือถ้าดูอย่างนี้มันก็ออกจะมืดๆนะเนี่ยอย่างนี้มันดูรู้สึกมืดๆไงไม่รู้แต่พอมาใส่สะท้อนเลเซอร์อย่างนี้รู้สึกโอ้โหมันก็แววอยู่นะเดี๋ยวลองดูดีกว่าครับโอเคครับผมก็เลยทำการไปติดสติ๊กเกอร์มาเรียบร้อยนะนี่โอ้โหแวววับเลย ก็ไปตัดเล็มๆเอานะให้มันเท่ากับลูกตาเนี่ยสองข้างแล้วก็มาประกอบกันเลยครับนี่ส่วนของหน้ากากแล้วเขาบอกให้ยัดก่อนยัดไปแล้วตาเพชรเลยครับ แล้วก็นี่ส่วนด้านหลังโห
ตรเล็กอะชิ้นส่วนมันเล็กมากเลยนะอ๋อตรงนี้เป็นส่วนของหูมันนะครับโอ้โหเก็บดีเทลกระทั่งหูเว้ยมีหูซ้อนเป็นเลเยอร์ต่อไปเราก็มาเสียบตรงนี้นะเอาให้เข้าล็อก3 จุดนะตรงนี้เนี่ยนี่มันจะกรึบโอเคนี่เข้าล็อกทุกอย่างมันต้องกรึบเลยนะเพราะว่างานของค่ายโบคีนี่เหมือนจะมีจุดล็อกนะครับล็อกทุกจุดเนี่ยมันจะเข้าไปได้หมดเลยนะโอ้โหต่อไปก็ใส่ปากครับตามรูเลยโอเคเดี๋ยวมาดูใส่ตานะว่าตามันจะโอเคไหมใส่เขาด้วงโอ้โหหน้าโคตรคมเลยอะยังเท่เดี๋ยวเรามาประกอบในส่วนของช่วงอกกันเลยนะครับแล้วก็มาแกะชิ้นส่วนออกจากแผงก่อนเลยนี่ข้อดีของค่ายโบคีเลยตอนนี้นะคือไม่ต้องใช้ครีมนะเราไม่ต้องเสียเงินแพงๆไปซื้อครีมครีมเทศก็อตแฮนอะไรพวกนี้นะไม่ต้องซื้อเลยครับนี่มือเราล้วนๆครับดึงออกมานี่ประมาณนี้เลยตรงไหนใช้ตรงไหนดึงเลยครับง่ายๆปุ๊บดูดิหลุดแล้วอ่ะเพราะว่ามันเล็กนิดเดียวเองอ่ะเนี่ยไอตัวยึดมันนิดเดียวเองเผลอๆนะมันก็หลุดออกมาจากแผงเองแล้วอ่ะเนี่ยโหดูดิโคตรง่ายครับเนี่ยแต่ก่อนนะแกะแผงนะเป็นอะไรที่ลำบากลำบนนะโอกาสเจ็บนิ้วสูงเหมือนกันนะแต่หลังๆนี่รู้สึกว่าการต่อนี่จะเจ็บนิ้วมากกว่าตอนตัดออกจากแผงแล้วอะโอ้โหโคตรล้ำอะดูดิเนี่ยปึ๊ดหลุดเลยนี่คือข้อดีของค่ายโบคีเลยนะปึ๊กเนี่ยโยกไปโยกมาแล้วก็หลุดแล้วบางชิ้นก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กนะเพราะว่าที่บางชิ้นมันเล็กเพราะว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องทาสีนะฉะนั้นเขาแยกสีไว้หมดแล้วนะพอเขาแบ่งสีมันก็เลยจะกลายเป็นยิบย่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยอันเล็กๆเวลาแกะอย่างนี้ก็ต้องระวังกระเด็นเหมือนกันนะเกิดหายไปในร่องปริศนานี่ร้องเจี๊ยกเลยบางทีเราก็ต้องอยู่ในห้องที่ปิดลับหน่อยนะหรือไม่ก็หากล่องมาใส่นะจะได้ไม่กระเด็นโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับดูครับมันแน่นขนาดไหนอ่ะแน่นขนาดที่ผมต้องใช้ครีมนี่ดึงไอ้ช่วงหัวไหล่แขนออกมาเลยแขนหลุดออกมาละนี่เราจะในส่วนของช่วงอกครับเนี่ยประมาณนี้ประกอบเลยโอเคมีเดือยเล็กๆยื่นออกมาทั้งบนและล่างแล้วกดเข้าไปมันก็จะพอดีเลยเสียวกระเด็นหายเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโอ้โหกว่าจะยัดได้เนี่ยโอ้โหเนี่ยแยกสีดำขนาดเล็กๆขนาดนี้เลยโอ้โหคิดดูโอ้โหอะไรมันจะสุดขนาดนี้วะเนี่ยนี่เป็นเกาะด้านหลัง
ใส่โครงเข้าไปโอเคเข้าล็อกแล้วก็ด้านหน้าเข้าไปแบบง่ายๆเลยอะสนิทเนี่ยมาดูกันครับเขาแยกสีได้ค่อนข้างดีเลยนะไอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีออกทองนะแล้วเขาก็เอาสีดำเนี่ยมาประกอบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นต้องทำสีเลยนะเพราะว่าเนี่ยโอ้โหดูดิเขาแยกสีให้มันเป็นในนี่เลยอ่ะดูดิอย่างง่ายเลยอ่ะโคตรดีอ่ะเนี่ยไม่ต้องใช้สติกเกอร์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยแค่ประกอบไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้สีดำผสมกับสีทองแล้วเนี่ยตัดลายทองโอ้โหดู ตรงนี้มันจะมีรอยแบบรอยแบ่งนะแล้วพอประกอบนี้ไปก็แทบจะไม่เห็นรอยแบ่งแล้วอะเนี่ยนี่คือการแยกสีอะสุดยอดเลยครับการประกอบก็ถือว่าเป็นการที่แบบต่อแล้วสนุกมากนะเนี่ยต่อได้เรื่อยๆต่อแล้วเพลินมือเลยเนี่ยดูดิโอ้โหออกมานี่สวยเลยส่วนลายสีเทาอันนี้คือผมไปแต้มเอามานะปกติมันจะเป็นดำล้วนเลยนะนี่ผมก็ไปเติมดีเทลนิดๆหน่อยๆนะเนี่ยโอ้โหสวยว่ะมาเดี๋ยวมาประกอบทีละชิ้นกันเลยดีกว่าครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของคอนะครับหัวใส่เขาดันกระเด็นซะอีก โอ้โหอย่างเท่แล้วก็ไอช่วงตรงแขนเนี่ยเราควรจะทาวัสลีนก่อนนะครับนี่วัสลีนเพราะว่าแม่งโคตรแน่นแน่นมากๆเลยนะตรงเนี้ยเนี่ยตรงช่วงนี้มันแน่นสุดๆเลยดูดิเนี่ยมันจะได้ลื่นๆหน่อยนะแล้วผมค่อนข้างจะชอบไอ้ตรงจุดขยับตรงนี้เลยนะเป็นเกาะไหล่ของโบคีนะตรงเนี้ยมันสามารถขยับขึ้นลงได้นะเพราะว่าเกาะไหล่มันจะติดกับช่วงหัวไหล่ของแขนเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็เป็นบอลจอยด้วยนะครับนี่แล้วเวลาใส่เกาะนี่เกาะไหล่เนี่ยมันจะมีรูให้เสียบนะครับโอเคเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยหมุนแขนอย่างนี้ได้อิสระเลยนะยกขึ้นยกลงแล้วที่สำคัญนะผมชอบตรงนี้มากเลยอ่ะเนี่ยอยู่อย่างนี้นะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ยกแขนออกด้านข้างนี่ดูดิโอ้โหเนี่ยผมโคตรชอบเลยอ่ะเนี่ยนะเวลายกด้านข้างมันค่อนข้างจะสวยเลยอ่ะเนี่ยแล้วสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้นิดนึงด้วยนะเนี่ยนี่คือข้อดีของค่ายโบคีเลยอ่ะโอ้โหจุดขยับที่แขนนี่ตรงหัวไหล่เนี่ยสุดยอดมากเลยเนี่ยมันแน่นมากเลยนะต้องทาวัสลีนนะเนี่ยเสียงฟืดเนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงท้องแล้วก็ช่วงตรงขานะครับขาของเนี่ยตรงเนี้ยตรงจอยขาตรงเนี้ยเป็นจุดขยับเนี่ยตรงปลายตรงเนี้ยให้ทาวัสลีนด้วยเช่นกันนะเนี่ยปลายเนี่ยทาวัสลีนลงไปเลยครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โอ้โหของผมนะมันแข็งมากเลยอ่ะเนี่ยพอทาแล้วมันจะได้แบบลื่นหน่อยนะมันสามารถที่จะหมุนบิดตรงนี้ได้นะครับเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้นี่ถ้าไม่ทานี่คือหมุนแทบไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยพอทาแล้วมันจะค่อยคล่องขึ้นหน่อยเนี่ยมันจะได้ขยับองศาขาได้นะแล้วก็ประกอบอย่างแน่นนะช่วงแขนพยายามทาวัสลีนให้ชุ่มๆเลยนะ
นี่ถ้ามันเอาไม่อยู่นี่ผมก็ต้องไปเหลาแล้วเนี่ยให้มันแบบหลวมๆหน่อยอ่ะมันแน่นเกินโอ้โหดูเสียงครับโคตรจะแน่นออกมาแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหอันติเมตคูกะโคตรเท่เลยอ่ะสวยงามมากเลยครับเดี๋ยวเรามาส่องจุดขยับของคูกะร่างอัลติเมตกันดีกว่าครับว่ามันขยับอะไรตรงไหนได้บ้างนะเริ่มที่ส่วนหัวก่อนเลยนะหัวก็เป็นบอลจอยนะสามารถที่จะหมุนได้อย่างอิสระเลยนะซ้ายขวาได้รอบเลยไม่มีติดอะไรเลยนะลื่นปื๊ดเลยอ่ะสามารถที่จะเงยคอนี่ได้ประมาณนี้ก็พอสมควรนะแล้วก็ก้มบิดทั้งบนและล่างแล้วก้มลงไปก็ได้เยอะอยู่ประมาณนึงนี่ประมาณนี้ดูดิอิสระเลยนะแล้วก็จุดขยับตรงเกาะไหล่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชื่นชอบของค่ายโบคีมากเลยเพราะว่ามันเอาเกาะไหล่เนี่ยติดกับตรงหัวไหล่มันเลยนะมันเป็นเดือยเป็นแท่งๆอย่างที่เห็นนะพอมันเป็นตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเล่นจุดขยับตรงหัวไหล่ได้ง่ายขึ้นมันไม่ต้องมานั่งติดเกาะไหล่นะเวลาจะยกแขนก็ติดเกาะไหล่เพราะผมไม่ค่อยชอบไอ้ที่เกาะไหล่มาติดไกลตรงบ่าตรงเนี้ยเพราะว่ามันขยับลำบากมันติดไหล่ติดเกาะไหล่โดยเฉพาะพวกที่มีเกาะทั้งหลายนะเกาะไหล่มันลำบากมากเลยแต่พอมันทำไปติดที่ตรงหัวไหล่เลยเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยยกหัวไหล่อย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยคือยกไปเลยอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงนะแต่ว่าเวลาเราเล่นขยับเนี่ยมันง่ายมันง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าแล้วไม่ต้องมาติดกับไอ้หัวไหล่นะแล้วที่ผมชอบคือตรงที่มันเป็นบอลจอยแล้วก็เป็นเดือยแท่งออกมาเนี่ยเวลาเราขยับยกแขนขึ้นนะนี่โอ้โหคือมันแบบดูดิเนี่ยหัวไหล่มันก็ยกขึ้นมาได้อย่างนี้เลยคือถ้าไปติดตรงบ่าเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ที่ทำให้เรามันติดมันไม่สวยแต่นี่มันดูแบบเป็นธรรมชาติเลยเนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะมันดูดีเนี่ยแล้วมันง่ายต่อการขยับด้วยเนี่ยผมชอบแบบนี้เลยแล้วก็จุดขยับตรงต้นแขนนะเหมือนเดิมเลยครับสามารถหมุนได้360เลยนะเนี่ยหมุนได้รอบเลยแล้วก็ตรงข้อพับก็เป็นดับเบิลจอยนะแต่ว่าไปไม่สุดนะเพราะว่ามันติดตรงช่วงแขนท่อนบนเนี่ย1 จังหวะแล้วก็2 จังหวะเนี่ยประมาณแค่นี้เนี่ยแล้วก็มีจุดขยับตรงข้อมือนะข้อมือก็ยกขึ้นยกลงได้นิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนได้เป็นบอลจอยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบัตเตอร์ไฟจอยนะเนี่ยมันสามารถขยับมาด้านหน้าได้นิดนึงนะเนี่ย2 ข้างเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหมันออกมาตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ยื่นออกมามันค่อนข้างจะดูสมจริงนะออกมาแบบไม่กลวงเลยเนี่ยแล้วช่วงจุดขยับตรงช่วงท้องแล้วก็หน้าอกทั้งลำตัวนี่เลยนะบอกเลยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะเพราะว่าค่ายโบคีเขาทำเป็นแบบสามารถดึงได้2 จังหวะเลยนะนี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะจังหวะที่1มันจะปึ๊บมานิดนึงนะตรงช่วงด้านล่างเนี่ยมันจะขึ้นมานะเนี่ยมันจะขึ้นมานิดนึงปึ๊บเนี่ยแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือปึ๊บนี่อย่างเงี้ยเลยนะมันสามารถดึงได้2 จังหวะเนี่ยพอมันดึง2 จังหวะเนี่ยคือจังหวะแรกเนี่ยคือตรงนี้นะที่เล็กน้อยเนี่ยมันทำให้เราหมุนซ้ายหมุนขวาได้นิดนึงนะเนี่ยปกติถ้าเราไม่ดึงขึ้นมานะมันจะหมุนไม่ได้นะเพราะมันติดเข็มขัดนะแต่พอเราดึงออกมาแล้วเนี่ยมันจะหมุนได้ส่วนจังหวะที่2ที่ขึ้นมาสูงสุดขนาดนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราไปได้โดยรอบนะแล้วเวลาก้มก็ก้มได้อย่างเยอะเลยแล้วก็เงยได้อย่างแบบโอ้โหดูดิเนี่ยตามโครงข้างในของมันเลยนะเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาก็ได้เยอะเลยเนี่ย แล้วเวลาจะพอใจแล้วเราก็กดกลับเข้าไปนะอันนี้แหละมันทำให้เราขยับองศาเล่นท่าทางหรือบิดตัวเนี่ยได้เยอะเลยเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะจุดขยับแบบนี้มันดีมากเลยแล้วมันก็เนียนด้วยนะเนี่ยนี่เด็เหมือนมันยืดท้องออกมาแล้วก็หมุนแบบเนียนเลยเนี่ยโอ้โหมันเจ๋งมากเลยแล้วก็มาดูตรงนี่ครับจุดขยับของสะโพกนะบอกได้เลยนะเป็นอะไรที่ดูดิถ้าเป็นของฟิกเกอร์สแตนดาร์ดนะไอ้ตรงช่วงสะโพกขาหนีบตรงนี้เนี่ยมันจะกลวงนะแต่อันนี้มันเหมือนกับฟิกเกอร์อาร์ตเลยที่แบบตรงนี้มันจะดูตันๆนะมันดูไม่แหว่งไม่ดูแปลกๆตรงเป้าเนี่ยมันดูแบบตันๆสวยๆเลยเวลาแหกแข้งแหกขามันก็เลยดูดีเนี่ยถือว่าโคตรชอบเลยนะโอ้โหแล้วก็จุดขยับก็สามารถที่จะ
เนี่ยยกขาออกด้านข้างได้ขนาดนี้เลยอ่ะเหมือนกับปกติเลยนะเนี่ยแล้วก็เตะไปข้างหลังโอ้โหแล้วก็เตะไปข้างหน้าเนี่ยประมาณนี้เลยสุดเลยอ่ะโอ้โหแล้วก็ไอ้ตรงช่วงต้นขาข้างบนก็หมุนได้นิดนึงนะอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ถึง360นะแต่มันหมุนได้นิดนึงเพื่อปรับองศาของขาได้นะแล้วก็จุดขยับตรงนี้นะข้อพับนี่ก็เป็นดับเบิลจอยนะโอ้โหฝืดมากครับเนี่ยสุดประมาณนี้นะมันอาจจะไปได้ไม่พับเยอะนะแต่ว่าได้แค่นี้ก็โอ้โหดูดิก็ถือว่าเยอะแล้วนะแล้วตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีเดือย10ตรงนี้มันทำให้หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะเวลาหมุนนะให้กดปลายเท้ายกเนี่ยกดไปนะแล้วก็บิดมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับเป็นหมุนอย่างนี้ได้เนี่ยหมุนนะครับมันจะฝืดนิดๆหน่อยๆแล้วก็สามารถที่จะยกขึ้นยกลงได้เนี่ยประมาณนี้เลยนะและตรงที่ผมให้บอกทาวัสลีนเนี่ยตรงปลายตรงนี้เนี่ยมันจะบิดซ้ายบิดขวาได้นะเนี่ยบิดขวาบิดซ้ายเห็นไหมครับมันจะต่างกับบิดหมุนซ้ายหมุนขวาตรงนี้นะเนี่ยมันจะบิดซ้ายบิดขวาได้เพื่อจับองศาการยืนได้นะเนี่ยแต่ต้องไปทาวัสลีนนะเพราะตรงนี้แม่งฝืดมากๆเลยอ่ะไม่งั้นจะขยับแทบไม่ได้เลยอ่ะแล้วก็ตรงปลายเท้านี่ก็สามารถยกขึ้นยกลงได้นะนี่ดูดิโอ้โหเก็บมาหมดอ่ะบอกเลยนะโอ้โหไอตัวคูกะร่างอัลติเมทของค่ายโบคีรุ่นเลเจนด์เนี่ยมันเหมือนกับมาสเตอร์เกรดดีๆเลยอ่ะคือตั้งแต่ตัดออกจากแผงมาเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมอ่ะโอ้โหผมดึงมาปุ๊บบอกเลยนะว่ามันแทบจะเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยแล้วก็แผลที่มันได้เกิดจากการที่เราดึงนะนี่ขนาดผมใช้นิ้วนะนิ้วดึงออกมาเลยนะไม่ได้ใช้ครีมครีมเทพหรือครีมอะไรเลยนะขนาดผมใช้ครีมนะตัดออกมานะโอ้โหแผลก็ยังแบบเบลอเลยอ่ะต้องมาขัดต้องมาอะไรนะแต่ดูอันนี้ดิอันนี้นี่คือแบบตัดออกมานี่แทบจะไม่เห็นเลยอ่ะเนี่ยที่ผมสังเกตเห็นก็มีอยู่จุดๆตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ช่วงปลายคอเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะไอ้ตรงปลายมันเล็กๆอ่ะคือมันประมาณนี้เลยอ่ะเนี่ยที่มันจะเห็นถลอกนิดนึงอ่ะเนี่ยผมแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะคือมันเล็กมากอ่ะแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ในบางจุดนะเฉพาะบางจุดเองด้วยซ้ำนะซึ่งผมก็มองไม่เห็นอ่ะ มันจุดไหนนะสายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ยครับถึงผมบอกว่าโอ้ยคืองานมันดีอ่ะคือไม่จำเป็นจะต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะแล้วก็แบบที่เขาบอกอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปลงสีอะไรเพิ่มแล้วนะเพราะว่าแค่ประกอบต่อดิบออกมามันก็สวยแล้วนะแต่ส่วนที่ผมทำก็คือผมไปทำการเนี่ยเดินลายตรงสีเทาๆนะที่เป็นลายเนี่ยตรงนี้นี่คือผมไปขีดเอานะใช้สีเทามาขีดปากกามาร์กเกอร์เอามาขีดแล้วก็นี่ครับไปลงสีทองปากกามาร์กเกอร์มาตรงปลายเท้าเนี่ยประมาณเนี้ยพวกนี้เป็นทามาร์กเกอร์สีเทานะเนี่ยเป็นลายเนี่ยผมก็ไปทาก็ไม่ได้ทาดูดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเล็กเหลือเกินคือทาเอาให้มันดูแบบมีดีเทลอะนะแบบเถื่อนๆแล้วก็ไปตัดเส้นด้วยสีดำนะเนี่ยทั้งตรงช่วงบริเวณปากแล้วก็ช่วงเข็มขัดอะเนี่ยผมทำแค่นี้เองอะมันก็แบบโอ้โหดูดิโคตรอลังอะอย่างสวยอะโอ้โหส่วนตัวทางด้านจุดขยับนี่ก็บอกได้เลยนะตั้งแต่เล่นโมเดลฟิกเกอร์โมเดลต่อประกอบที่มันขยับได้เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งในที่เรียกว่าขยับได้สนุกสำหรับผมเลยนะคือมันจับเล่นได้สนุกมากอ่ะมันขยับท่าไหนก็แบบไม่มีติดขัดหรือมีชิ้นส่วนอะไรหลุดกระเด็นอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะมันต้องเรียกได้ว่ามันแน่นอ่ะมันแน่นซะจนเกินไปด้วยซ้ำอ่ะ ต้องไปหาวัสลีนเนี่ยมันเป็นตัวช่วยเลยนะสำหรับงานของค่ายโบคีอ่ะโดยเฉพาะไอ้ตรงช่วงขาจากช่วงเนี่ยตรงช่วงหัวไหล่ตรงเนี้ยมันแน่นมากๆเลยนะไอเนี่ยตรงขาเนี่ยแทบจะหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะต้องไปทาวัสลีนกับตรงเนี้ยบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยมันจะบิดไม่ได้เลยนะมันจะทำให้เรายืนลำบากนะฉะนั้นเราก็ต้องไปทาวัสลีนเนี่ยเพื่อจะได้ปรับองศาที่ขาได้เวลายืนโดยที่ไม่มีฐานนะเนี่ยอันนี้จำเป็นต้องทาเลยอ่ะเพราะมันแน่นจัดอ่ะดูเด็กแค่จะบิดตรงนี้ก็ยังแบบโอ้โหฝืดมันฝืดไปหมดอ่ะ เรียกได้ว่ามันแน่นเลยอ่ะเนี่ยดูดิหมุนทีก็มีเสียงเอียดอาร์ตอ่ะลองนึกดูดิเนี่ยเผลอๆผมจะไปเหลาให้มันหลวมกว่านี้ดีหรือเปล่าเนี่ยกำลังคิดอยู่เลยนะโอ้โหมันแน่นไปหมดอ่ะมันจับขยับลำบากก็ตรงที่มันแน่นเนี่ยแหละ นอกนั้นก็ถือว่าโอ้โหโอเคเลยนะส่วนน้ำหนักของมันนี่ผมถือได้ว่าโอ้โห
มันหนักได้กำลังพอดีมือเลยนะไม่ได้เบาหวิวเหมือนกับไอโมเดลต่อประกอบตัวอื่นนะที่มันมีแต่พลาสติกแล้วก็กวงๆนะพอมันจับแล้วมันเบาเลยแล้วเวลาจัดท่ายืนอะไรก็ลำบากนะแต่ตัวนี้เนี่ยมันแบบคือมันพอมีน้ำหนักอยู่บ้างนะมันก็คือแบบมันจับแล้วดูแน่นๆยังไงไม่รู้อ่ะมันทำให้รู้สึกมันได้ฟีลลิ่งอ่ะมันรู้สึกจับแล้วมันมือดีอ่ะโอ้โหสำหรับไอคูกะล่างอัลติเมทตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยอะทั้งสวยสัดส่วนดีขยับก็สนุกแถมต่อง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยซ้ำนะแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยอะไม่จำเป็นต้องไปลงสีเพิ่มหรืออะไรมันก็สวยแล้วนะอันนี้ผมก็แค่ไปเติมแต่งตามความชอบใจนะเพราะว่าราคามันก็ถือว่าไม่ได้แรงมากด้วยอะโอ้ถ้าเทียบกับ Figurite Standard นี่คือตัวมันเล็กกว่านะที่สำคัญราคาโคตรแรงอะผมก็เลยจริงๆก็อยากได้นะเพราะร่างนี้มันสวยมากนะแต่พอดีของค่ายโบคีมันออกมาพอดีแล้วราคาแบบโอ้โหมันก็เลยรู้สึกว่าเอาตัวนี้ดีกว่านะพอเห็นงานขนาดนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะให้โบคีออกของอากิโตะร่างแรกอะกาวฟรอมอะหรือไม่แล้วก็ออกพร้อมกับเพื่อนอะไอตัวกิลกับ GTX อะผมค่อนข้างชอบซีรีส์อากิโตะอะมันค่อนข้างจะสวยอ่ะหรือจะเป็นคาบุโตะก็ได้นะอยากได้หรือเบลดอย่างเงี้ยผมค่อนข้างชอบซีรีส์พวกนี้มันดีไซน์ค่อนข้างจะสวยดีอ่ะโอ้โหดูดิเนี่ยคือมันเรียกว่าอวยก็อวยเลยดีกว่านะมันมี10ผมก็ให้10เลยมีเต็มก็เต็มนะคือแทบจะเรียกว่าไร้ที่ติเลยก็ว่าได้ไม่รู้จะติอะไรเลยอ่ะนอกจากว่ามันแน่นอย่างเดียวอ่ะ จะว่าแน่นเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้นะมันแน่นมันก็เสี่ยงหักใช่ไหมแต่ว่ามันก็สามารถทำให้มันหลวมได้อะคือนอกนั้นก็ไม่รู้จะติอะไรเพราะดีเทลสัดส่วนอะไรถือว่าดีเลยอ่ะมันไม่ดูน่าเกลียดหรืออะไรเลยแล้วตัวก็ใหญ่ด้วยนะจับเต็มไม้เต็มมือขยับเล่นก็สนุกโอ้โหแล้วที่สำคัญจุดขยับนี่คือมันโดนใจผมหมดเลยคือผมเล่นแล้วมันไม่ติดขัดสำหรับผมเลยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันแบบโคตรจะประทับใจอ่ะ นี่ถ้ามันมีตัวต่อไปแล้วเป็นตัวที่ผมชอบนะโอ้โหซีรีส์ที่ผมชอบนี่มันก็ต้องแบบต้องโดนอีกแล้วอะ่ะ แล้วเนี่ยที่ผมชอบเลยก็คือตรงจุดขยับของหัวไหล่กับไอ้ช่วงท้องเนี่ยที่ผมชอบไอ้ตรงส่วนพวกนี้มากนี่ก็เพราะว่าหลายตัวที่ผมต่อมาพวกที่มีหัวไหล่หรือช่วงท้องตรงเนี้ยมันมักจะมีอุปสรรคว่ามันทำให้ขยับก้มอะไรลำบากแต่พวกนี้เนี่ยมันง่ายเลยดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่าแล้วที่สำคัญคือมันเนียนด้วยมันไม่ได้เหมือนของคีเพย์ที่ดึงออกมาแล้วมันจะดูแบบแปลกๆใช่ไหมอันนี้คือดูไม่แปลกเลยมันเนียนซ่อนเลยเนี่ยอย่างเงี้ยสวยมากเลยดูดิจะมีแค่แต่ตรงที่มันจะยกแขนอย่างเงี้ยเท่านั้นเองที่มันอาจจะแบบอย่างเงี้ยถ้ามันอย่างเงี้ยมันก็ประหลาดใช่ไหมแค่นั้นเองนะแต่อย่างนี้ผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าที่จะไปติดตรงบ่านะเพราะว่ามันถ้าติดตรงบ่าเนี่ยมันคือเหมือนในเซนเซย่าคือมันจะไปไม่ได้อะนะอันนั้นมันอาจจะดูสมจริงอะแต่ว่ามันเวลามันเล่นจริงๆขยับจริงๆมันติดแล้วมันลำบากอะฟิกเกอร์มันควรจะแบบสำหรับผมนะฟิกเกอร์มันควรจะแบบขยับได้แบบที่ไม่ต้องแบบมาติดนู่นติดนี่ซะมากกว่านะมันถึงจะออกมาดูดีแล้วยิ่งทำได้เนียนก็ยิ่งจะเจ๋งนะแล้วไอ้ตัวนี้มันรวมทุกอย่างเลยว่ะซึ่งทำให้ผมนี่โคตรประทับใจเลยนะสำหรับ เนี่ยคูกะร่างอัลติเมทตัวนี้ฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรชอบเลยอ่ะแบบชอบมากๆเลยอ่ะน่าจะชอบที่สุดเลยนะในบรรดาที่ผมต่อมาโอ้โหมันดีไปหมดเลยอ่ะแล้วดูครับของที่เขาให้มาครับนี่ที่มากับแพ็คนี้ก็จะเป็นตานะให้เปลี่ยนนะเป็นตาสีดำนะเนี่ยจะเป็นคูกะอัลติเมทร่างมารนะอันนี้จะเป็นร่างดีนะพอเป็นร่างดีแล้วตาแดงแต่พอเป็นร่างมารจะตาดำแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟซึ่งเป็นยางนะเนี่ยยางเอาไว้ม้วนในมือนะแล้วก็เป็นไฟได้เนี่ยก็สีออกส้มๆนะส้มเงาสะท้อนแสงก็สวยดีนะเหมือนเปลวไฟเลยอะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนเล่นถึง5คู่เลยนะเพื่อมาจัดท่าทางนะคู่แรกก็จะเป็นกำหมัดอย่างที่ผมใส่อยู่นะแล้วก็เป็นแบบเนี่ยเป็นนิ้วแบบกลางอย่างเงี้ยเนี่ยแบบโค้งๆหน่อยอย่างเงี้ยมาคู่หนึ่งนะซ้ายขวาเหมือนกันเนี่ยคู่หนึ่งแล้วก็เป็นมือที่แบบชี้นิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็3นิ้วติดกันจะเรียกว่าท่าอะไรดีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมาอีกคู่หนึ่งนะแล้วก็แบมืออันนี้คือแบมือเลยนี่มาอีกคู่หนึ่งแล้วก็มือแบบลักษณะน่าจะเป็นพิเศษนะสำหรับมือขวาแบบ2นิ้วเนี่ยชู2นิ้ว
อย่างนี้เลยนี่แล้วก็เป็นแบบนี้มือขวายกนิ้วโป้งแบบที่โกไดยูสุเกะนะคนแปลงร่างชอบทำนะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยชูนิ้วโป้งยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนี่เนี่ยก็ประมาณนี้นะแล้วก็มีฐานนี่ฐานเขาก็มีมาให้นะแบบนี้เลยซึ่งฐานของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบไม่ใช่เป็นแบบเดือยนะแต่มันเป็นแบบเฟืองเลยอะเนี่ยเป็นเฟืองป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโอ้โหดูดิเนี่ยแบบนี้เลยนะเป็นเฟืองซึ่งพอเป็นเฟืองแล้วมันจะแบบโคตรแน่นอะโคตรแข็งแรงเลยอะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะเอาไว้หนีบเนี่ยมันเป็นยางนะเนี่ยพอหนีบปุ๊บเสร็จแล้วมันก็ล็อกเลยแต่ถ้าเป็นเดือยนะคือมันจะหลวมอ่ะแต่เนี่ยมันพอหนีบแล้วปุ๊บมันล็อกเลยมันอยู่เลยอ่ะเนี่ยแล้วก็มันก็แถมนี่ครับเนี่ยเป็นแท่งให้เสียบนะเพื่อที่จะเอาไว้เก็บมือนะครับนี่เก็บให้ดูเลยนะเก็บมือถือว่าดีนะเนี่ยเราจะเปลี่ยนเล่นก็เสียบตรงนี้เลยนะไม่ต้องหาที่เก็บให้วุ่นวายนะเพราะว่ามือกูเสียบตรงนี้เลยตรงฐานเลยแต่ย้ำว่าแต่นะครับดูดิมันให้มาเสียบแค่3คู่ว่ะอีกคู่หนึ่งก็เสียบที่ตัวนะแต่ว่าไอ้คู่นี้เนี่ยมันกลับไม่มีที่เสียบว่ะ ผมก็เลยหาวิธีแก้นะโดยการเนี่ยแล้วก็ไปทำการหาเดือยนะครับเดือยที่มันเป็นประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยมีหนาแล้วก็บางอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตัดออกมานะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ยนะครับตัดออกมา2อันนะครับมันจะได้ขนาดที่เข้าไปเสียบกับตรงรูนี้เลยเนี่ยรูมันจะมีรูข้างๆอีกนะเนี่ยรูตรงเนี้ยเนี่ยรูช่องรูโหว่เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ2ด้านคือมันจะหลวมนะแต่ถ้าเราเสียบ2ด้านพร้อมๆกันเนี่ยยัดเข้าไปเนี่ยมันจะแน่นเลยนะเนี่ยมันจะแน่นเลยเนี่ยมันก็จะลมคล้ายๆกับไอ้เนี่ยเสร็จแล้วก็เอามือที่เหลือยัดเข้าไปนี่แค่นี้เราก็ได้มือเก็บทุกคู่แล้วนะเนี่ยวิธีที่ผมใช้นะมันก็ประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเราดูวิธีหนีบนี่ปุ๊บมันก็อยู่เลยเนี่ยประมาณนี้เป็นไงครับโคตรดีอ่ะถือว่าแก้ขัดได้นะที่เก็บด้วยเนี่ยประมาณนี้นะลองไปหาทำได้นะนี่แล้วผมลองมาจัดท่านี้ครับไรเดอร์คิกนะเป็นท่าหากินของคาเมไรเดอร์เลยนะโอ้โหดูครับเป็นไงครับโอ้โหผมได้ใส่เอฟเฟกต์ไฟไปด้วยนะดูดิโอ้โหก็ถือว่าเป็นตัวแอคชั่นที่ทำท่าไรเดอร์คิกได้สวยอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหไม่ว่าจะมองมุมไหนนี่อย่างสวยอย่างงามอย่างเท่โอ้ยพอคุณทุนหัว ทำไมมันเท่อย่างนี้วะเนี่ยดูดิสำหรับเจ้าตัวคูกะล่าอัลติเมทตัวนี้นี่โอ้โหรีวิวแบบไม่อวยเลยนะผมให้มี10ผมก็ให้เต็ม10เลยอ่ะมี5ดาวก็ให้5ดาวอ่ะเรียกว่าโคตรของโคตรดีอ่ะเดอะเบสเลยนะสำหรับแอคชั่นฟิกเกอร์ตัวนี้นี่ผมเนี่ยชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วอ่ะตั้งแต่ที่เคยประกอบมาเลยนะโอ้โหดูดิทั้งตัวใหญ่จับเต็มไม้เต็มมือน้ำหนักก็ดีสัดส่วนก็สวยสีก็ไม่ต้องลงอะไรเยอะเลยอะมันก็ทำสำเร็จมาก็สวยแล้วอะโอ้โหแล้วจุดขยับนี่ก็เป็นอะไรที่แบบโดนใจผมมากเลยจับสนุกเล่นแล้วก็เล่นก็ยังมันโอ้ครบทุกรสชาติเลยอะสำหรับตัวนี้ตั้งโชว์ก็สวยไม่แพ้ใครนะแถมฐานมาให้อีกมีมือหลายคู่นี่มีการ์ดมาให้สวยๆอีกอันนึงโอ้โหมันเรียกได้ว่าโคตรจะเพอร์เฟกต์แล้วอะสำหรับแฟนๆคาเมไรเดอร์ที่รักชอบในคาเมไรเดอร์นะมันยังไงก็ไม่ควรจะพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะมันควรจะต้องหามีไว้ประดับบ้านนะของมันต้องมีไม่พูดอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าไม่มีไม่ได้เลยดีกว่านะ คือมันสุดแล้วอ่ะโอ้ราคาก็จับต้องได้นะย่อมเยาวมากเลยอ่ะโอ้โหเนี่ยอดใจลุ้นรอตัวต่อไปไม่ไหวเลยนะว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะเนี่ยผมขอลุ้นอยากจะเป็นอากิโตะร่างแรกอ่ะผมค่อนข้างชอบอากิโตะอ่ะ
โอ้โหบอกเลยของเขาดีจริงนะถ้าใครยังไม่มีก็รีบหาไปจับจองเลยนะไม่รู้ว่ามันจะราคาขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าของมันดีขนาดนี้เนี่ยต้องรีบเลยนะครับ